วัสดีครับอีพ่ออีแม่เอ้ยอ้ายน้องนุ่งสู้ขู่สุคนมื้อนี้ก็มาพ่อกับผมเปาเหียนเมียนพักเขาอีกคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ได้ขี้เพียครับพี่น้องมาเอ้ยอ้ายฟังไทยฟังลาวครับผมหรือว่าเอ้ยอ้ายต่างประเทศมาแซ่บๆกันครับผมมื้อนี้ก็มากับบรรยากาศฝนลิ่นพี่น้องมาครับผมบ่เว้าหลายใหญ่ห้างจวดกันเลยครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบาเหียนเด้อครับเด้อเผากินฝนเริ่มแห้งแล้วพี่น้องอันที่ใหญ่กันจักสิจังไดจวดกันเลยพี่น้องขี้เพียค่ำปมๆเลยพี่น้องใส่ใบมะละพี่น้องผมลำเลยพี่น้องผักแก้มก็มีบักทั่วผู้พี่น้องนี่ขมิ้นขาวแล้วก็บักลิ้นฟ้านี่ผักสลัดกับขาอ่อนผักก็บริเตรียมยังหลายพี่น้องผมลำเลยพี่น้องใส่ทั้งเพียใส่ทั้งดีแต่ว่าเป็นดีขวดพี่น้องไอ้ดีสดใส่ยังไงใส่ซอยจุหมูอันเริ่มแห้งแล้วพี่น้องแซ่บครับพี่น้องเนี่ยติดมันจังหน่อยพี่น้อง อ
สีแห้งขึ้นเรื่อยๆพี่น้องเป็นตัวท่านปิดคลิปบ่นี่ฮะกะแซ่บไปอีกหนึ่งคลิปครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาพร้อมกับบรรยากาศฝนลิ่นพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบ้าเหียนเด้อครับเด้อขอบคุณครับบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าครับผม